สวัสดีครับพบกับ iJustBit อีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวสียี่ห้อ AK กับตัว Mix นะฮะสี2ตัวนี้จะมีอยู่หลายสูตรถามว่าสูตรไหนดูยังไงเรามาดูกันตรงนี้เลยนะครับอย่างสี2ตัวนี้ของ Mix กับของ AK เนี่ยสี2ตัวนี้ฮะเป็นสูตรน้ำนะฮะตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Airbus แล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้กันสูตรน้ำรีวิวคราวที่แล้วเนี่ยเรารีวิวไปแล้วว่าสูตรน้ำใช้ทินเนอร์ที่เป็นสูตรน้ำทินเนอร์ที่เป็นสูตรน้ำจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะฮะก็ใช้2ตัวนี้ถามว่าตัวนี้ล่ะสูตรน้ำเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่นะครับ2ตัวนี้เป็นสูตรอีนาเมลนะฮะดูตรงนี้นะครับสูตรอีนาเมลตัวมิกไม่ได้บอกอะไรไว้นะแต่ตัวของ AK เนี่ยจะบอกว่าเป็น Enamel Color พวกนี้จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆพวก Fresh Mud หรือว่าตัวนี้จะเป็น Earth Effect นะฮะตัวนี้ใช้ตัวทำละลายที่เป็น Enamel หรือตัวพวก White Spirit เอามาลบเอามาทำให้มันจางได้นะฮะแต่ถ้าผสมเนี่ยต้องใช้ Enamel Base Thinner ตัวนี้จะมีกลิ่นเหม็นนะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้กันหรือ Airbus ก็ใช้ได้แต่ Airbus ก็เทลงไปแล้วก็พ่นมันจะเร็วๆนะฮะลองเขย่าดูมันจะเร็วๆส่วนตัวนี้สูตรน้ำนะสูตรน้ำผสมกันไม่ได้นะครับผสมกันไม่ได้เสียเลยแต่ตัวนี้เอาไว้ทำเอฟเฟกต์หลังที่ลงสีพวกนี้ไปแล้วสีสูตรน้ำเนี่ยลงเรียบร้อยแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์พวกนี้ทำคราบสนิมคราบดินคราบโคลนต่างๆใช้ตัวนี้นะอย่าลืมนะครับตัวนี้สูตรน้ำใช้ได้ทั้งพ่นแล้วก็ทาตัวนี้สูตรอีนาเมลพ่นและทาเหมือนกันนะครับโอเคครับอันนี้เป็นรีวิวเร็วๆอย่าลืมนะครับ Subscribe มาที่ YouTube Channel ของเราจะได้รับข่าวสารใหม่ๆหรือว่ารีวิวใหม่ๆที่เกี่ยวกับโปรดักต์ต่างๆนะฮะแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook iJustBit ของเรานะฮะจะมีผมแล้วก็มีแม่ค้าคอยตอบนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ